A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care ถึงเวลา about แล้วนะคะทุกคนที่เราจะต้องมาปฏิวัติตัวเองภาพนี้นะเป็นสภาพปกติของวอร์มเลยนะตอนเวลาที่วอร์มเรียนป.เอกนะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ไม่ต้องแต่งตัวจะบอกว่าเนิร์ดมากนะคะในวิดีโอนี้นะคะวอร์มมาตัดสินใจแล้วว่าวอร์มเนี่ยจะมา transformation กับเพื่อนๆนะอย่างแรกเลยนะคะวอร์มต้องไปอาบน้ำก่อนนะบอกว่าไม่ได้สระผมมา 2-3 วันแล้วคือมันอยู่บ้านนะกักตัวอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องสระผมนะใช่หาข้ออ้างไปเรื่อยนะไปเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแป๊บนึงนะคะอาบน้ำสระผมเรียบร้อยนะคะคอนแทคเลนส์นี้นะคะที่วอร์มใส่อยู่นะก็คือของ TTDI นะคะวอร์มซื้อมาเองนะไม่ได้สปอนเซอร์นะคะสีนี้นะคะก็เป็นสี Polar Light Brown นะคะสีน้ำตาลอ่อนนะคะแบบออกแนวอมเหลืองหน่อยนะไหนๆเราก็จะเป็น Asian Baby Girl ทั้งทีนะก็จะต้องมี Bubble Tea อยู่ข้างๆนั่นเองนะคะ Bubble Tea อันนี้นะคะวอร์มได้มาจาก Tempo Tea Bar นะคะทาง Tempo Tea Bar เนี่ยเขาส่งมาให้นะพอตอนช่วงกักตัวนะมันก็หาซื้อ Bubble Tea ยากนะคะโดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะเขาก็เลยส่งมาให้วอร์มนะแล้วก็ให้วอร์มลองทานดูนะคะใครดูวิดีโอของวอร์มอันที่แล้วนะคะที่เกี่ยวกับthings to do at home นะวอร์มก็ได้ฟีเจอร์ product ของเขาด้วยนะถ้าใครอยากจะได้ Bubble Tea นะคะจากทางแบรนด์เนี่ยวอร์มก็มี discount code ให้นะคะลด 20% วอร์มอินนา20นะถ้าใครคิดถึง Bubble Tea ชาไข่มุกอะไรเงี้ยแล้วก็อยากกินก็ไปซื้อกันได้นะคะเป็นแพ็กเกจชาไข่มุกทำเองที่บ้านนั่นเองนะคะวอร์มลงพวกสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นแรกเนี่ยเราก็จะมาลองพื้นกันนะลองพื้นนะคะวอร์มก็จะมาใช้ Bare Minerals นะคะผสมกับ Fit Me Maybelline นะคะผิวมันจะได้แบบออกสีแทนๆหน่อยๆนะปีออกมาคนละปั๊มนะคะวอร์มเนี่ยจะมาใช้ฟองน้ำลงนะแต่ว่าวอร์มจะฉีด Makeup Setting Spray ไปก่อนนะของ Urban Decay All Nighter ลงบนเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นแบบไม่ขาวมากเป็นสาวผิวแทนๆหน่อยๆนะนี่ประมาณว่าแต่งหน้าแต่งสวยอยู่บ้านนะคะทุกคนไม่ได้ออกไปไหนนะวันนี้ขั้นตอนที่2นะคะก็คือคอนซีลเลอร์นะมาลง Maybelline Fit Me Concealer นะคะปกปิดใต้ตาอันดำมิดของวอร์มนะเป็นให้เข้ากันอย่างที่เห็นนะคะวอร์มก็จะลงใต้ตาสันจมูกแล้วก็ตรงบริเวณปีกจมูกนะเซตทุกอย่างด้วยแป้งเจ้านางกันนะคะเซตใต้ตาก่อนโดยฟองน้ำนะแล้วก็เซตสันจมูกส่วนบริเวณอื่นวอร์มจะใช้แปรงเซตนะคะไม่งั้นมันหน้ามันจะหนาไปนะเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคือเขียนคิ้วเป็นอะไรที่วอร์มแบบทำยากมากที่สุดนะวอร์มนะคะจะมาใช้ brow it ในการเขียนคิ้วนะเป็นของน้องฉัดนะคะไม่ได้แล้วว่าน้องฉัดหรือว่าพี่ฉัดนะเพราะว่าวอร์มจำอายุเขาไม่ได้อะวอร์มจะเขียนตรงฐานคิ้วก่อนนะแล้วก็ค่อยเขียนตรงบนคิ้วอีกทีนึงนะจะเป็นร่างคิ้วออกมาแล้วนะคะอย่างนี้นะตอนเวลาเขียนคิ้วเนี่ยข้างซ้ายของวอร์มจะแบบเขียนยากกว่าข้างขวานะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าก็จากนั้นก็ค่อยฟิลอินช้าๆนะคิ้วของวอร์มเนี่ยคือวอร์มไม่ค่อยมีหัวคิ้วนะก็ต้องเขียนเอานะปัดมาคาร่านะปัดขึ้นปัดคิ้วให้มันขึ้นดูขึ้นนิดนึงวอร์มเนี่ยใช้ไอ้ที่เขียนคิ้วอันนี้เยอะมากนะทุกคนจนแบบเราต้องซื้อใหม่แล้วอะแต่มันไม่มีที่ขายที่อังกฤษนะให้ประมาณนี้นะทุกคนคิดว่าโอเคไหมการเขียนคิ้วเป็นอะไรที่ไม่มั่นใจมากบอกเลยบอกตรงจะมาคอนทัวร์นะคะคอนทัวร์ที่วอร์มจะใช้เนี่ยก็คือของ MTI นะใส่ collectionแล้วคอนทัวร์ข้างๆนะแบบคมๆกันไปเลยนะขอบหน้าก็จะใช้แปรงอันที่เราเคยปัดแป้งแล้วมาเบลนด์ทุกอย่างให้เข้ากันนะส่วนแต่งตานะคะวอร์มจะใช้แพลเลตอันนี้นะคะวันนี้ที่วอร์มแบบเพิ่งซื้อมานะจาก Shein Sunrise 16 Pan Eyeshadow Sunrise Palette ลายแบบสวยมากเลยนะคะแล้วก็สีข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะวอร์มนะคะจะใช้แปรงแบบนี้นะกับสีฮิมาลายาออเรนจ์ปัดบนเปลือกตาเลยนะคะให้ทั่วเปลือกตาชิดขอบตาหน่อยนะ
ที่คิดขอบตาเสร็จแล้วนะคะก็จะใช้แปรงอันใหญ่อย่างนี้นะแบบเป็นฟู่ๆมาใช้สี Give Me Mocha นี่นะสีน้ำตาลโทนปานกลางนะก็จะมาเบลอตรงขอบนะเอามาเป็นสีเบลนด์นะทุกคนให้มันไม่เป็นสีส้มปืดเลยเนี่ยนอนใช้แปรงเล็กๆนี้นะมาลงตรงขอบตาล่างด้วยนะสีมันกลืนกันสีที่เราจะเอาไว้จิกตาก็คือสีนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตมาร์ตินี่นะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มออกอมแดงนิดนึงนะเราก็จะมาคัดเบ้าเบาๆจิกปลายหางตาใช่ไหมทุกคนแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาช้าๆนะคะมาอยู่ตรงบริเวณกลางๆตานะแล้วก็เราก็ดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะแล้วก็เราก็จะมาลงกลิตเตอร์หน่อยๆนะเราก็จะมาใช้นิ้วนะนิ้วของเราเองนี่แหละเราจะมาใช้สีนี้กันนะคะสีแชมเปญนะก็เป็นกลิตเตอร์แบบออกแนวทองๆหน่อยๆนะตรงกลางเลยนะสีพิกเมนต์กลิตเตอร์แรงมากอะชอบใส่แคทอายไอไลเนอร์กันนะโดยใช้ Life Ford นะคะ High Precise Pen เขียนแคทอายวิ่งกันสุดๆไปเลยนะวิ่งอย่างนี้เลยนะคะให้มันออกมาเกือบถึงปลายหางคิ้วเลยนะแล้วเราจะมาลงข้างล่างด้วยนะคะมันสไตล์ออกมาอย่างนี้นะเดี๋ยววอมขอไปปัดมาสคาร่าแล้วก็ไปติดขนตาก่อนนะคะไปติดมาแล้วนะคะขนตาที่วอมใช้เนี่ยก็คือของเหมยลินดานะคะเป็นแบบแผง99 บาทเดี๋ยววอมมาลงมาสคาร่าตรงขนตาล่างนิดนึงนะคะวอมจะใช้ของ Maybelline Push Up Angel นะคะ Falsies Mascara ตรงหัวตานะคะวอมก็จะมาใช้สีนี้นะสีแชมเปญที่วอมลงไปตรงกลางขนตานะจะมาลงตรงหัวตาด้วยนะคะในวันนี้แต่งตาแบบจัดเต็มใช่ไหมคะวอมจะมีทริคนะที่แบบทำให้ตาแบบมันคมขึ้นนะวอมก็จะมาใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะทุกคนของวอมเนี่ยวอมใช้ของ Life Ford นะคะ High Precise Pen แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลก็จะมาลงตรง Waterline นะคะแต่ว่าข้างในตรงริมหัวตานะนี่นะจะทำให้ตาดูคมนะง่ายคือมันจะเพิ่มคอนทราสต์ตรงระหว่างหัวตากับข้างในตานะแต่เราก็ธีมสีส้มกันใช่ไหมเราก็จะใช้บลัชออนของ Silvana Color อันนี้นะคะที่มันเป็นแบบสีส้มๆนะมันปัดลงข้างๆแค่นี้พอนะคะแล้วก็ปัดอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะนี่เราจะไปไฮไลท์เราจะมาทาลิปปากกันก่อนนะลิปสติกนะคะวอมจะมาใช้ของ Maybelline Superstay ในสี65นะคะที่มีชื่อว่า Seductress เป็นสีที่วอมชอบทาในแบบประจำวันมากเลยนะในช่วงนี้นะก็จะออกมาสีประมาณนี้สำหรับไฮไลท์นะคะเราจะมาใช้ของตัว O2O นะ Love Highlight Powder ลายปั๊มเป็นอย่างนี้นะชอบมากให้มันผิวโกลว์กันไปเลยนะคะก็มาลงตรงดังเลยนะกับก็เรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราก็จะมาทำเล็บกันนะคือตอนนี้นะตอนช่วงกักตัวเนี่ยร้านทำเล็บนี่ปิดหมดนะเราก็จะมาใช้อันนี้แทนนะคะที่ต่อเล็บของชีอินนะคือถ้าใครตามบล็อกวอร์มนะก็จะรู้ว่าวอร์มเนี่ยซื้อมาพร้อมกับแพลเลตอุปกรณ์ต่อเล็บนะคะก็จะมีสติกเกอร์เล็บแล้วก็เล็บปลอมนะวอร์มนี่ไม่เคยต่อเล็บแบบนี้นะอันนี้คือครั้งแรกในการต่อเล็บอะไรอย่างนี้นะทำเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวอร์มก็ไปเปลี่ยนชุดมาด้วยนะเสื้อตัวนี้นะคะวอร์มได้มาจาก Mio Nova นะทางแบรนด์นะคะส่งมาให้วอร์มลองนะแล้วคือแบบวอร์มชอบมากเลยส่วนใหญ่เขาจะขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะคือถ้าใครอยากไปลองดูก็เดี๋ยววอร์มจะลิงก์ Instagram ของ Mio Nova ไว้ข้างล่างนะคะการแต่งตัวสไตล์ Asian Baby Girl เนี่ยเราก็จะต้องมีรอยสักด้วยนะคะวอร์มนะคะได้ซื้อรอยสักปลอมนะคะมาจากAmazon นะก็จะมีลายแบบนี้นะเดี๋ยววอมจะมาติดลายมังกรดีกว่ามันจะได้ดูเป็นเอเชียนนิดนึงนะถือว่าที่วอมซื้อมาเป็นลายสไตล์แบบแก๊งสเตอร์มากเลยเนี่ยเดี๋ยววอมจะมาติดอันนี้นะคะลายมังกรนะมังกรหยกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วก็
อันนี้มาติดลายนี้นะนี่ไปลองมาอันแรกนะเดี๋ยวนั้นมันมีอะไรดำๆตรงนี้ด้วยพอตอนทำรอยสักอันนี้นะคือเล็บมันหลุดไปนะเดี๋ยวจะมาติดตรงหัวไหล่ตรงนี้นะพอเละทำไงเนี่ยก็ทำใหม่เนาะเรามีลักมังกรอยู่หลายตัวมาดูกันว่าได้ไหมไปช้าๆเดี๋ยวมังกรไม่รอดนี่อุ้ยสวยมากเนี่ยแต่ว่ามันเบี้ยวไปนิดนึงนะนอกจากสักแล้วนะคะเราก็ต้องมีต้มหูแบบห่วงๆนะเป็นซิกเนเจอร์ของ ABGเอาละค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะจากเด็กเนิร์ดกลายเป็นเด็ก ABG Asian Baby Girl นั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบ transformation อันนี้นะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วอร์มด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดูวิดีโออะไรอย่างนี้อีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะถ้าใครอยากดูวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe วอร์มได้เลยนะคะพอ subscribe นะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้วอร์มด้วยนะคะจะได้รู้ว่าวอร์มเนี่ยอัปเดตวิดีโออะไรเมื่อไหร่ยังไงนะวอร์มก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ